بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للهนะครับขอชูโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับแรกพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับอัลลอฮฺได้ให้ผมได้พบกับพี่น้องอีกนะครับที่มัสยิดสวนพลูนะแล้วหัวข้อในเย็นวันนี้เรื่องเกี่ยวกับการเตาบะห์ประตูแห่งชัยชนะประตูแห่งความสำเร็จพอบอกเรื่องเตาบะห์นะครับพี่น้องสัจธรรมมนุษย์และเป็นสิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยอัลลอฮ์มีพระนามหนึ่งของอัลลอฮ์ชื่อว่าอัลกอฟูรอัลกอฟูรนัยความหมายคือว่าผู้ที่มีการให้อภัยอย่างล้นเหลือวันนี้พี่น้องสิฟัตนี้นะครับตามฮิกมะห์เราจะสัมผัสเราจะรับรู้ได้ต่อเมื่อมีความผิดเกิดขึ้นใช่หรือไม่เมื่อมีการผิดพลาดอัลลอฮ์จะมีสิฟัตอัลกอฟูรผู้ที่ให้อภัยอย่างมากมายหากวันนี้มนุษย์ไม่มีใครที่ทำผิดเลยพี่น้องหากวันนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่เคยทำเลวหากวันนี้ตัวเราไม่เคยทำพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตผมถามท่านจริงๆท่านจะลึกซึ้งและเข้าใจเขาเรียกว่ายามแจ่มแจ้งเลยไหมว่าอัลกอฟูรมีบุญคุณแก่เราขนาดไหนเราไม่รู้สึกเลยพี่น้องดังนั้นมนุษย์นั้นมีความผิดพลาดอัลลอฮ์มีการอภัยแต่การอภัยของอัลลอฮ์อัลกอฟูรตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ามีเอาไว้เพื่อให้เราเพ้อเจ้อหรือเพ้อฝันจมตัวเองในความชั่วตลอดเวลาเปล่าเลยเพราะลักษณะแล้วเขาเรียกว่าคุณลักษณะของอัลลอฮ์อย่างหนึ่งพี่น้องในกุรอานที่ระบุว่าชะดีดุลอิกอบอัลลอฮ์เป็นผู้อภัยใช่ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็เป็นผู้ที่ลงโทษที่รุนแรงที่สุดดังนั้นวันนี้การอภัยของอัลลอฮ์มีไว้เพื่อสำหรับบ่าวของอัลลอฮ์ที่สมควรได้รับการอภัยผมบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับไม่อย่างนั้นแล้วฟิรเอานคงได้รับการอภัยทำไมไม่ได้รับการอภัยอัลลอฮ์ไม่ได้ซาเลมเขาแต่พวกเขาต่างหากที่ไม่อิสลามและไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองมนุษย์พี่น้องเป็นมัคลุกหนึ่งในมัคลุกต่างๆของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สร้างมาลาอิกะฮ์มาจากนูรของพระองค์นิสัยมาลาอิกะฮ์คุณลักษณะของท่านลายะซูนัลลอฮ์มาอัมรอฮุมมาลาอิกะฮ์จะไม่ทรยศอัลลอฮ์เลยจะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์แม้แต่เรื่องเดียวนะวันนี้ถ้าใครบอกฉันรู้สึกดีเหลือเกินประเสริฐมากแสดงว่ามีสิฟัตมาลาอิกะฮ์อยู่แล้วและมีสิฟัตมาลาอิกะฮ์ของจริงไหมขี้หกไม่ใช่ของจริงไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่เขาเรียกว่าไม่ทรยศและไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์นอกจากอัมบียะมาลาอิกะฮ์นี่คือมัคลุกอย่างแรกที่ผมบอกท่านละยาซูนัลลอฮ์ไม่ทรยศอัลลอฮ์ให้สุญูดจนกิยามะห์อัลลอฮ์ให้ทำอะไรทำโดยไม่ต้องทรยศไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่มาลาอิกะฮ์จะลาพักสองนั่นคือชัยฏอนอิบลิสอันดับแรกดีแบบไม่มีเลวเลยสองอิบลิสเลวแบบไม่มีดีนิสัยมันไงพี่น้องอับวัสตักบารปฏิเสธทรยศ
และตะกับบรอานาคอยรุมมินฉันดีกว่าเขาคำนี้ชัยตันนะครับพี่น้องกูดีกว่ามึงกูแน่กว่ามึงฉันดีกว่าท่านชัยตันมันพูดแบบนี้แต่มุสลิมจะไม่พูดคำนี้พี่น้องที่ไรอันนี้ผมให้อย่างหนึ่งนะครับคนในยุคสลับซอเลห์เวลาเจอใครนะเจอคนอื่นเขาจะบอกเสมอว่าฮุวะคอยรุมมินนี่เขาดีกว่าฉันคนเนี้ยเขาดีกว่าฉันเขาดีกว่าฉันจะไม่บอกว่าฉันดีกว่าเขาบางคนบอกใครจะไปพูดอาจารย์อายเขาตายอยู่ๆไปบอกฉันดีกว่าเขาเราไม่ได้พูดด้วยคำพูดแต่เราแสดงด้วยพฤติกรรมดังนั้นชัยฏอนอิบลิสเลวแบบไม่มีดีผิดแล้วไม่สำนึกผิดแล้วดื้อดึงอิบลิสหรือชัยฏอนมักลุกที่สามนั่นคือมนุษย์อัลลอฮ์สร้างจากดินนิสัยของมนุษย์นั้นพี่น้องที่รักนบีขยายให้เราฟังว่าคุลบันีอาดัมขัตตาอุนมนุษย์ทุกคนล้วนมีความผิดทั้งสิ้นความสมบูรณ์ของความเป็นมนุษย์สีฟัดของมนุษย์มันมีพลาดมันมีถูกมันมีพลิ้นมันมีลมมันมีเพิ่มและมันมีลดเมื่ออ่านตรงนี้พี่น้องอัลลอฮ์รู้จักบ่าวของอัลลอฮ์ไหมครับพี่น้องอัลลอฮ์รู้ไหมว่าเรานิสัยยังไงเราจะเตาบัดกี่พันครั้งอัลลอฮ์รู้ไหมพี่น้องว่าบั้นปลายสุดท้ายเราจะไปไหนอัลลอฮ์รู้ไหมว่าเราเป็นคนยังไงบ่าวของอัลลอฮ์มนุษย์มันอยู่ในโลกดุนยา50-60 ปีเนี่ยนะมันจะทรยศอัลลอฮ์กี่ครั้งอัลลอฮ์รู้ไหมครับอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์รู้หมดแต่ในความรู้ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ยังเปิดโอกาสให้นบีขอดุอากับอัลลอฮ์นะพี่น้องอย่าลงโทษประชาชาติของท่านพี่น้องเหมือนกับที่อัลลอฮ์ลงโทษกับอุมมะฮ์อื่นนบีนัวกลุ่มชนต้นทรยศน้ำท่วมเลยล้างโลกทีเดียวเวลาฝ่าฝืนอัลลอฮ์ในวันซับต์พวกบรรดาอิสราเอลในอดีตทรยศจับปลาวันเสาร์กลายเป็นหมูเป็นลิงไปเลยนบีลูดกลุ่มชนต้นทรยศอัลลอฮ์วินาทีเดียวพี่น้องจิบรีลอะลัยฮิสสลามยกแผ่นดินขึ้นสูงจนมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ฟ้าดุนยาได้ยินเสียงสุนัขเห่าด้วยซ้ำคว่ำทันทีแต่อุมมะฮ์นบีขอนี่คือเราะห์มะตัลลิลอาลามีนจะผิดจะเลวจะชั่วอย่างไรนบีขออัลลอฮ์ให้โอกาสบ่าวของอัลลอฮ์อุมมะฮ์นบีมุฮัมมัดยังมีโอกาสที่จะเตาบัตตลอดเวลาพี่น้องถ้าอัลลอฮ์จะเอาโทษเราจริงๆนะครับพี่น้องถ้าอัลลอฮ์จะลงอาซาบลงโทษเราจริงๆนะพี่น้องเราจะมีโอกาสยืนจนถึงทุกวันนี้ไหมครับผิดมาเท่าไรพลาดมาเท่าไรทรยศมาเท่าไรแค่บอกอัลลอฮ์กลับมาหาอัลลอฮ์วันเดียวพี่น้องอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฉันขอโทษต่ออัลลอฮ์แล้วฉันผิดพลาดมาในอดีตเขาเตาบัดวันเดียวเกิดเขาตายพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์โอกาสสวรรค์มีถ้านับอามันที่เราทำนะเราเทียบไม่ได้เลยนะครับพี่น้องอามันเรากับสวรรค์แต่อัลลอฮ์ให้โอกาสในการเตาบัดโอกาสในการขออภัยโทษอัลลอฮ์จึงบอกว่าซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมินร็อบบิกุมจงรีบจงเร่งอย่าช้าในการสู่การอภัยโทษจากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าพออัลลอฮ์บอกอย่างนี้พี่น้องที่รักครับมนุษย์เรามันมีจังหวะ
อ่อนแอในชีวิตปกติอยู่แล้ววันนี้อีหม่านขึ้นพรุ่งนี้อีหม่านลดเนียมัดยิ่งใหญ่นะครับพี่น้องอัลลอฮ์ให้ท่านอยู่ใกล้กุโบร์เวลาหัวใจกระด้างโฉบสักนิดเข้าไปหน่อยดูเดี๋ยวอีหม่านขึ้นทำไมอะพี่น้องนั่นแหละครับบำบัดทุกโรค30 บาทจะไปรักษาศิริราชต้องขึ้นรถไปนะจะไปรามาต้องขึ้นรถจะไปโรงพยาบาลต้องขึ้นรถกุโบไม่ต้องขึ้นเดินไปได้เลยพี่น้องโรคอิจฉาโรงพยาบาลเอกชนก็รักษาไม่ได้หมอผมขี้อิจฉาคนเหลือเกินหมอก็บอกหมอก็อิจฉาก็เหมือนกันไม่ได้โรคหัวใจนะครับคิดคนในแง่ไม่ดีทำยังไงเข้ากุโบสิพี่น้องยุติทุกปัญหาแต่เข้าไม่ได้เข้านิ่งนะพี่น้องไปนำนึกถึงความตายคนที่นอนอยู่ตรงนั้นนะถ้าทำได้มันอยากกลับเตาบัตทุกรายเลยถ้าทำได้มันอยากลุกขึ้นมาละหมาดจะมาที่มัสยิดถ้าทำได้มันลุกขึ้นมาอิสติฆฟารแล้วถ้ามันทำได้มันลุกขึ้นมาแล้วจะแลกด้วยทั้งหมดที่มีในดุนยาเพื่อโอกาสกล่าวคำว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์คำเดียวมันก็จะเอาแต่ตอนเจ้ามีชีวิตโอกาสที่เจ้ากล่าวเป็นพันครั้งเจ้าไม่กล่าวเองใช่ไหมอิสติฆฟารขอโทษอัลลอฮ์ในนรกร้องไห้น้ำตาเป็นเลือดอัลลอฮ์ก็ไม่รับก็บอกแล้วไงพี่น้องอัลลอฮ์เป็นผู้เมตตาแต่น้ำตาของเบามียังประโยชน์เฉพาะตอนอยู่ดุนยาเท่านั้นอย่าไปร้องไห้ต่ออัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์พี่น้องอย่าไปสำนึกในวันกิยามะห์อัลลอฮ์เป็นผู้เมตตาอัลกอฟูรอัลรอฮีมในขณะเดียวกันอัลลอฮ์มีสิฟัตอัสซอบูรที่อัลลอฮ์ที่เคยถามผมครั้งหนึ่งนานแล้วบอกว่าทำไมอัลลอฮ์ต้องมีอัสซอบูรด้วยอดทนเรื่องอะไรอะผมก็ไม่เข้าใจกลับไปเปิดข้อมูลดูอัลลอฮฺอักบัรยิ่งรักอัลลอฮ์ใหญ่เลยยิ่งรักอัลลอฮ์ใหญ่เลยอัลลอฮ์อดทนอะไรอัสซอบูรอัลลอฮ์อดทนอะไรอดทนที่จะไม่รีบลงโทษบ่าวของอัลลอฮ์อัสซอบูรสิฟัตนิสัยเดียวกับอัลฮะลีมผู้ที่มีความสุขุมมากไม่รีบทำคนที่ทรยศอัลลอฮ์มีความขันติถ้าแปลภาษาไทยง่ายๆนะพี่น้องขันติอดทนไม่ลงโทษบ่าวอย่างรีบเร่งเวลาบ่าวทำผิดสมแล้วใช่ไหมพี่น้องเวลาเข้าไปในนรกแล้วเราบอกอัลลอฮ์ไม่ต้องรอนรกหรอกครับพี่น้องวินาทีที่มุสลิมแผ่นบัญชีอัสซุฮบถูกการออกวันกิยามะห์เวลาท่านยืนอยู่แล้วลุ้นแผ่นบัญชีอามันจะถูกไอ้ฉันด้านไหนด้านขวาหรือด้านซ้ายเรารออยู่พี่น้องถ้าได้รับด้านซ้ายเกิดอะไรขึ้นในวินาทีที่บอกว่าخذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه เอามันไปแล้วญะฮีมนรกเป็นที่กลับและที่อยู่ของเขาเหล่านั้นบอกอัลลอฮ์สิพี่น้องผิดแล้วยาอัลลอฮ์ฉันสำนึกแล้วยาอัลลอฮ์ขอกลับดุนยาเถิดยาอัลลอฮ์ฉันจะมาทำอามันใหม่ฉันจะเปลี่ยนตัวเองแล้วยาอัลลอฮ์ไกรอลลาดีกุนนาเนมันจะไม่ทำเหมือนที่ฉันทำตอนแรกสารภาพบอกอัลลอฮ์ให้ฮาตให้ฮาตห่างไปแล้วมันห่างไกลไปแล้วฟาซุฮกอนลิอัศฮาบิสซะอีห่างไปแล้วสำหรับชาวนรกอัลลอฮ์ไม่ได้อาธรรมเจ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ซอลิมเจ้า
เนียมัตที่ยิ่งใหญ่วันนี้พี่น้องจับที่เนื้อหัวใจเรายังเต้นอยู่ใช่ไหมยังสูบฉีดยังกระตุกได้เนียมัตนี่โอกาสเตาบัตทุกวินาทีพี่น้องอัลลอฮ์ให้เพื่อนเราที่เลวมาด้วยกันมีไหมครับตายแบบไม่ทันเตาบัตอย่าบอกว่าไม่มีสวนพลูก็ใช่ย่อยผมบ้านแขกใช่ย่อยเหมือนกันนะบ้านแขกสวนพลูเนี่ยพี่น้องเขาเรียกพี่น้องกันนะมีไม่ตายไปไม่ทันเตาบัตมีแต่ทำไมวันนี้เรายังอยู่พี่น้องอัลลอฮ์ไม่รักมันอัลลอฮ์เมตตาเราคนเดียวเหรอครับเปล่าเลยอัลลอฮ์เมตตาทั้งหมดความเมตตาของอัลลอฮ์นะพี่น้องนบีบอกว่าเรายะละมุลกาฟิรถ้าคนกาเฟรมันรู้ถึงเรายะละมุลกาฟิรมาอินดัลลอฮิมินัรเราะห์มะห์ถ้าคนกาเฟรรู้ว่าอัลลอฮ์เมตตาขนาดไหนนะพี่น้องมากานะตอมินจันนติฮิอะฮัดุนไม่มีคนกาเฟรแม้แต่คนเดียวพี่น้องนอกจากว่าพวกเขาเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะได้สวรรค์อัลลอฮ์เมตตามากอัลลอฮ์อภัยมากวันนี้พี่น้องเวลาทำผิดพลาดเวลาพี่น้องทำบาปเตาบัตเถอะพี่น้องอย่ารอว่าวันหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ฉันจะเตาบัตการเตาบัตเหมือนอากาศหายใจอัลลอฮ์ให้รีบท่านจงอย่าช้าแผนการหนึ่งของชัยฏอนแผนการหนึ่งของชัยฏอนจงอย่ารีบเตาบัตเพราะถ้าท่านเตาบัตท่านก็จะทำแล้วอีกเคยโดนหลอกอย่างนี้หรือไม่เดี๋ยวมึงเตาบัตมึงก็ทำอีกแล้วมึงจะเตาบัตทำไมรอมึงอิ่มตัวแล้วค่อยเตาบัตใครอิ่มตัวนู่นนอนในกุโบร์นู่นอิ่มตัวคนบอกทำยังไงจะเตาบัตแล้วเกิดไปทำชั่วใหม่ทำยังไงมึงก็ต้องเตาบัตใหม่เหมือนเล่นกับอัลลอฮ์เล่นไม่เล่นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ที่เนียดเล่นหรือไม่เล่นบางคนบอกไอ้นี่เตาบัตแล้วทำอีกอาจารย์อีหม่านคนนะพี่น้องบางจังหวะมันวูบจริงไหมครับไม่ต้องทำหรอกไอ้คนนั่งตรงนี้ก็เหมือนกันคนนี่ผมคนไม่ใช่มาลาอิกะฮ์มีทั้งนั้นพี่น้องจังหวะวูบเวลาเราพลาดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิเชื่อมันอย่าเกณฑ์มั่นใจหวังในความเมตตาอย่ารอช้าในการเตาบัตพี่น้องจริงๆอัลลอฮ์ดีใจมากนะครับพี่น้องความดีใจของอัลลอฮ์อย่าเปรียบเทียบกับความดีใจของคนคนหนึ่งสิ้นเนื้อประดาตัวพี่น้องที่รักที่นบีบอกท่านจำได้ไหมไม่มีอะไรเลยพาหนะอูฐที่แบกทรัพย์สินมาหายไปในทะเลทรายมานั่งรอความตายใต้ต้นไม้พอพูดอย่างนี้เรานึกภาพไม่ออกหรอกพี่น้องนะเพราะเราไม่ได้ขี่อูฐนบีพูดซอฮาบะห์ฟังปุ๊บเนี่ยนึกออกทันทีสมัยนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆอธิบายให้เข้าใจในหะดีษนี้เคยกระเป๋าตังค์หายไหมครับหากระเป๋าตังค์ไม่เจอทั่วเลยยาอัลลอฮ์และตังค์มีเยอะด้วยหาทั่วไม่เจอวินาทีที่เจอกระเป๋าครั้งแรกรู้สึกยังไงนี่แค่กระเป๋าตังค์ยังไม่ถึงตายนะแต่หะดีษนบียกนะไอคนนั้นคือรอตายอย่างเดียวกลางทะเลทรายดีใจสุดๆดีใจจนสุดชีวิตข้าเป็นเจ้าของอัลลอฮ์พูดเลยสับลิ้นพันเลยพี่น้องดีใจมากนบีว่าอัลลอฮ์ดีใจยิ่งกว่านี้เวลาบ่าวอัลลอฮ์เตาบัตอัลลอฮ์ดีใจยิ่งกว่าชายคนนี้เวลาบ่าวอัลลอฮ์กลับตัวอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องถ้ารู้จักอัลลอฮ์จริงๆนะครับพี่น้องเราจะรู้ว่าเป้าประสงค์ของพระองค์
อัลลอฮ์ไม่ได้ต้องการให้มนุษย์คนใดลงนรกเลยนะพี่น้องแม้กระทั่งคนต่างศาสนิกถ้าอัลลอฮ์ไม่รักมนุษยชาติอัลลอฮ์ส่งนบีมาตั้งเยอะทำไมพี่น้องมาเรียกร้องอะไรให้กราบไหว้อัลลอฮ์ใช่และกราบเพื่ออะไรอิบาดัตอัลลอฮ์เพื่ออะไรเพื่ออัลลอฮ์จะสูงขึ้นแหละครับพี่น้องเปล่าเลยอัลลอฮ์ตะอาลาคนจะกุฟรทั้งโลกอัลลอฮ์ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมคนจะอีหม่านทั้งโลกอัลลอฮ์ก็เหมือนเดิมแต่ทั้งหมดเพื่อประโยชน์ในตัวเจ้าคนที่ถูกส่งมาจึงได้รับการตัรบียะห์อบรมหน้าที่เจ้ารอซูลุลลอฮ์เราะห์มะตัลลิลอาลามีนความเมตตานะมุฮัมมัดเจ้าไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อข่มเหงใครไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำอันตรายใครเจ้าต้องเป็นรอห์มะห์ไม่แปลกนะพี่น้องนบีหาอบูละฮับกี่ครั้งหาอบูญะฮัลกี่ครั้งเดินไปหาคนที่เกลียดท่านกี่ครั้งโดนตีโดนทำร้ายโดนถมน้ำลายโดนหินเคลื่อนโดนด่าสารพัดแต่นบียังเดินเข้าไปเพราะอะไรนบีห่วงผมคนหนึ่งแหละพี่น้องถ้าเราเกลียดใครผมไม่หามันเลยนับสู้ความอ่อนแออีมาเราบกพร่องแต่นบีไม่คนยิ่งเกลียดท่านยิ่งเดินเข้าไปไม่ต้องแปลกใจแม้กระทั่งยะฮูดศัตรูอิสลามยังยอมสยบต่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้จะไม่รับอิสลามเพราะอะไรพี่น้องนบีรู้ว่าท่านคือเมตตาเอามนุษย์กลับสู่อัลลอฮ์ให้ได้เขาจะกลับหรือไม่จะยอมรับหรือไม่ลัสตะอะลัยฮิมบิมุซัยติรไม่ใช่หน้าที่เจ้ามุฮัมมัดในการจะบังคับให้เขาจะเข้าไม่เข้าไม่หน้าที่นบีอย่างเดียวบาชีรอวะนะซีรอแจ้งข่าวดีและเตือนฮิซาบทั้งหมดการสอบสวนอยู่ที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ส่งนบีมาพี่น้องเตือนเลวอย่างฟิรอูนนะครับพี่น้องลองหาใครสักคนที่เลวเหมือนฟาโรห์สิครับพี่น้องวันนี้มีคนกูฟรแต่ไม่ชั่วขนาดฟิรอูนนะครับพี่น้องฟิรอูนถึงขนาดไอ้ฮามานสร้างหอคอยขึ้นไปเลยทำไมจะไปรบกับพระเจ้ามูซาเลยรบกับอัลลอฮ์ดูมันจะรบกับอัลลอฮ์พี่น้องสุดท้ายมันบอกปีนี่ขึ้นหอคอยนี่จะดูที่พระเจ้ามูซามีไหมจะรบเลยในบางครั้งสุดท้ายอัลลอฮ์ส่งมูซาไปอะลัยฮิสสลามพูดกับฟิรอูนนะจงพูดด้วยดีพูดกับศัตรูฉกาจขนาดนี้จงพูดด้วยดีพี่น้องจนวินาทีสุดท้ายฟิรอูนละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิจมทะเลนะพี่น้องอามันตุบิร็อบบิฮาฉันอามันตุอีมานแล้วดูมันทันทีเลยพี่น้องเวลาทะเลจะปิดจิบรีลอะลัยฮิสสลามเอาเลนเนี่ยนะพี่น้องอุดปากฟิรอูนเพราะกลัวว่าฟิรอูนจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จิบรีลอะลัยฮิสสลามรู้ดีว่าถ้าวันนี้ฟิรอูนกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บาปทั้งหมดฟิรอูนอัลลอฮ์ยกทันทีพี่น้องจิบรีลกลัวความเมตตาอัลลอฮ์จะถึงทำไมจิบรีลเกลียดขนาดนี้พี่น้องประโยคเดียวของฟิรอูนที่ทำให้จิบรีลเกลียดขนาดนี้ไม่ได้บอกว่าประโยชน์ให้สร้างหอคอยขึ้นไปดูอัลลอฮ์นะครับประโยคเดียวที่ฟิรอูนกล่าวว่าอานะร็อบบุกุมุลอาลาข้าคือพระเจ้าผู้สูงส่งของพวกเจ้าคำเดียวพี่น้องจิบรีลอุดปากกลัวว่าความเมตตาถ้าฟิรอูนกล่าวอัลลอฮ์รับขนาดเลวร้ายอย่างฟิรอูนและบาปของอัลลอฮ์แบบเราพี่น้องผิดอะไรถึงขนาดเตาบัตไม่ได้
เชียวถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวเองไม่ได้ไม่ใช่หรอกท่านไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองอย่าบอกว่ามีบาปอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้โสเภณียังเตาบัดมือปืนยังกลับใจคนไม่ละหมาดยังเข้าสู่เราได้ลองบอกผมสิพี่น้องบาปอะไรที่ท่านทำแล้วมีปัญหากลับไม่ได้และไม่ยอมเตาบัดติดอะไรแล้วขนาดไหนเชียวไม่หรอกบาปเราธรรมดาอุมัรบาปยิ่งใหญ่ขนาดคิดฆ่านบีด้วยซ้ำสุดท้ายยังกลับตัวกลับใจอยู่เบื้องข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องดูอุมัรบินค็อฏฏอบเกลียดที่สุดมุฮัมมัดซอฮาบะห์กี่คนพี่น้องที่ประกาศชัดเจนว่าจะฆ่านบีประกาศหนึ่งในนั้นอุมัรบินค็อฏฏอบสุดท้ายเป็นไงพี่น้องวินาทีอุมัรเสียชีวิตก่อนจะตายนะครับพี่น้องดูอุมัรบินค็อฏฏอบเวลาสติกลับคืนนะถามว่าใครแทงฉันคนบอกอบูลุลุอัลมาจูซีแทงฉันพออุมัรรู้ว่าคนแทงเป็นมาจูซีนะคำพูดแรกอุมัรกล่าวว่าอะไรพี่น้องคนบอกมาจูซีแทงท่านคำพูดแรกอุมัรกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ไม่ให้ฉันตายด้วยกับน้ำมือของคนที่ไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ขอบคุณที่ฉันตายด้วยน้ำมือของคนที่ไม่เคยสุญูดต่ออัลลอฮ์เลยอุมัรจะเสียใจมากถ้าตายด้วยน้ำมือมุสลิมพี่น้องคนอย่างนี้นะสุดท้ายเตาบัตตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งชีวิตคนที่เขาเกลียดที่สุดกลายเป็นว่าอิบนุอุมัรไปบ้านท่านหญิงไอชานะลูกแล้วบอกอุมุลมุมินีนแต่อย่าเรียกพ่อว่าอามีรุลมุมินีนเด็ดขาดในวันนี้อัลลอฮ์ลัสตุอามีรุลมุมินีนแล้วพ่อไม่ใช่อามีรุลมุมินีนแล้วไม่ยึดติดตำแหน่งล้มลงไปแล้วพี่น้องบอกอย่าเรียกว่าเป็นคอลิฟะห์อย่าเรียกเป็นอามีรุลมุมินีนเรียกว่าอุมัรธรรมดาหาไอชานะลูกบอกไอชาท่านหญิงอุมมุลมุมินีนว่าอุมัรบินค็อฏฏอบขออนุญาตฟังมายัดอยู่ข้างนบีถ้าท่านหญิงอนุญาตฟังพ่อเลยลูกแต่ถ้าไม่อนุญาตนะเอาพ่อไปฟังที่บักเดียไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาอนุญาตลูกกลับมาบอกพ่อสบายใจได้แล้วท่านหญิงอนุญาตกลับไปถามอีกครั้งนะเวลากลับไปถามอีกครั้งเพราะกลัวว่าเขาจะเกรงใจต้องไปถามอีกรอบกลับมาได้รับยืนยันอัลฮัมดุลิลละห์63 ปีพี่น้องอุมัรบินค็อฏฏอบสิ้นชีวิตเท่ากับอายุนบีเลยอยู่เคียงข้างรับใช้นบีตั้งแต่ตอนมีชีวิตจนตายแล้วจะไปอยู่กันอีกณฟิรดาส์ของอัลลอฮ์วันนี้เราไปสลามหนึ่งในนั้นอัสสลามุอะลัยกะยาอุมัรเป็นค็อฏฏอบคือหนึ่งที่เราต้องสลามด้วยพี่น้องอยู่เคียงข้างรอซูลใครอะคนเคยเลวคนเคยผิดคนเคยพลาดแต่พลาดแล้วเตาบัตและเราอะเลวขนาดไหนถึงเปลี่ยนไม่ได้มึงติดอะไรนักหนาถึงขนาดมาละหมาดไม่ได้หรือจะรออาซาบลงแล้วค่อยอย่ามามัสยิดอย่ารออัลลอฮ์ถามเราในกุรอานพี่น้องเคยตอบอัลลอฮ์คำนี้ไหมเคยตอบไหมครับถามคำถามเดียวทั่วโลกไปตอบคืนนี้นะพี่น้องหรือคืนไหนก็ได้เวลาอยู่คนเดียวจำคำถามนี้เอาไว้มากัรรกบิรับบิคัลกะรีมมนุษย์เอ๋ยอะไรที่ล่อลวงเจ้าให้เจ้าทรยศ
ต่อพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าผู้ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สุดลองบอกอัลลอฮ์สิพี่น้องอะไรที่ทำให้เราทรยศพระองค์มากัรกะบิรับบิกัลกะรีมอะไรที่ล่อลวงเจ้าอีมานอ่อนอีมานลดฉันทรยศแล้วทำไมไม่เตาบัตตัวและกลับมาทำไมเจ้าไม่กลับมานี่คือคำสั่งคนเลวยังไงนะพี่น้องอัลลอฮ์ยังเรียกเบาอัซนบะอับดีซันบันบ่าวของข้าได้ทำความผิดอัลลอฮ์ไม่เรียกตัดพ้อเป็นอื่นเลยพี่น้องเรียกบ่าวของข้าบ่าวของข้าทำผิดยังไงอัลลอฮ์เรียกบ่าวของข้าคนที่จะไม่ตัดสัมพันธ์เราพี่น้องในโลกมีคนเดียวสองคนพ่อกับแม่ลูกเลวลูกติดยายังไงพ่อยังเรียกว่าลูกพ่อแม่ยังเรียกลูกแม่ทุกคำพูดเวลาแม่เลยมึงไปแล้วมึงไม่ใช่ลูกกูเชื่อไหมว่าใจแม่ถ้าลูกไปแตกสลายเลยมึงออกจากบ้านกูไปเลยไอ้ลูกเลวคำพูดแบบนี้นะพี่น้องออกจากปากพ่อออกจากปากแม่แต่ไม่มีใจพ่อแม่คนไหนตัดลูกได้จริงพ่อแม่ขนาดนี้แล้วอัลลอฮ์ขนาดไหนพี่น้องอัลลอฮ์ยังเรียกบ่าวของข้าจนนบีบอกว่าพี่น้องที่รักเราลำตุสนิบุถ้าแม้นพวกท่านไม่ทำผิดอะไรเลยนะละซะฮะบัลลอฮุบิคุมอัลลอฮ์จะให้พวกเจ้าเนี่ยหมดไปเลยละจาบิกอมและจะมีกลุ่มชนมายุซนิบูนะและกลุ่มชนเหล่านี้จะทำบาปวะยัสตัฆฟิรุนอัลลอฮ์และเขาจะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ฟะยัฆฟิรุละฮุมและอัลลอฮ์จะยกโทษให้เขาอัลลอฮ์ชอบไงพี่น้องคนผิดแล้วเตาบัตอัลลอฮ์รักคนผิดแล้วเตาบัตพลาดแล้วสำนึกยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าห้ามผิดนะพี่น้องข้อห้ามชัดเจนว่าเราห้ามละเมิดแต่อัลลอฮ์ก็รู้สิ่งที่อัลลอฮ์ขีดเอาไว้บ่าวละเมิดแน่ๆเมื่อละเมิดประตูแห่งการเตาบัตยังเปิดไงจะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่งพี่น้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วท่านเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันตกวันนั้นประตูเตาบัตปิดตัวท่านจะเตาบัตจะอีมานอัลลอฮ์ก็ไม่รับอะไรเลยขอโทษนะพี่น้องอิสติฆฟารแสดงให้อัลลอฮ์เห็นว่าเราเตาบัตจริงๆตูบูอิลลอฮ์เตาบัตันนะซูฮะการเตาบัตอย่างแท้จริงและให้กำลังใจคนเตาบัตเขาต้องโดนทดสอบแน่นอนสังเกตไหมครับแต่ก่อนเรากินเหล้ากงเลยเย็นมากงค่ำมากงนะวินาทีแรกวันแรกที่เตาบัตเดินผ่านกงเพื่อนอัลลอฮ์ใจแทบขาดนะใครไม่เคยไม่รู้นะบางนะเราทำงานออฟฟิศพอเลิกเฮ้ยไปไว้คืนนี้ศุกร์แห่งชาติศุกร์สิ้นเดือนเนี่ยพี่น้องเจ็บปวดนะศุกร์สิ้นเดือนศุกร์สิ้นเดือนไปไว้3-4 ปีเราทำงานบริษัท5-7-10 ปีมาทุกศุกร์ปลายเดือนไปดิ้งกับเพื่อนหมดเลยศุกร์ปีนี้เราเตาบัตเวลามันชวนถามใจอยากไปไหมครับที่สุดไม่เหลือพี่น้องหัวใจเนี่ยอยากไปตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วแต่เมื่อถูกทดสอบถูกเรียกมันเป็นบททดสอบว่าเรากับอัลลอฮ์ถ้าผ่านบททดสอบอันแรกได้ถ้าเพื่อนชวนครั้งที่2ท่านไม่ตามมันแน่นอน
อินชาอัลลอฮ์ต้องทนกับบททดสอบพี่น้องคนจะเป็นคนดีคนจะเตาบัตตัวชัยฏอนมันจะไม่ยอมให้ท่านเป็นคนดีและเวลาจะเป็นคนดีอย่าแคร์ใครจำคำผมไว้วัยรุ่นส่วนใหญ่ขอโทษนะเวลาผมเจอวัยรุ่นบอกมึงนี่คิดเยอะวัยรุ่นโอ้อาจารย์อายจะไปสุเหร่าพวกมองตั้งมัสยิดมองเขาแซวเขาไอ้นั่นฟ้ามืดบ้างอะไรบ้างเรามาสุเหร่าก็เลยบอกว่าเวลาเราเลวเราก็ไม่เคยแคร์ใครใช่ไหมวัยรุ่นบทมันเลวมันไม่แคร์ใครนะครับมันจะเดินถือหงแดงนะหงแดงหงเหลืองอะไรเดินสเปซสปะหน้าสุเหร่ากลัวใครไหมใครมาแซวมากๆพวกเตะให้ไม่แคร์ใครแล้วเวลาทำชั่วไม่แคร์ใครแล้วเวลามึงจะดีมึงแคร์ใครทำไมเดินทางชัยฏอนเรายังเดินได้เลยแล้ววันนี้เดินเพื่ออัลลอฮ์แค่ปากคนทำไมอย่าสนใจถ้าทำดีเพื่ออัลลอฮ์หน้าที่เราเดินอย่างเดียวว่าอิลาร็อบบิกะฟัรกยังพระเจ้าเท่านั้นของเจ้าที่เจ้าต้องมุ่งหวังอย่าไปมองสิ่งอื่นเดินไปให้ได้ถ้าเจ้าทำได้นั่นผลบุญยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเจ้าซอฮาบะห์นบีพี่น้องไม่ใช่ไม่เคยพลาดไม่ใช่ไม่เคยผิดแต่ซอฮาบะห์ผิดแล้วเขากลับตัวพลาดแล้วเขาสำนึกแล้วถ้าสำนึกของซอฮาบะห์ถึงตัวตายเขาก็จะไม่กลับไปทำของชั่วอีกแล้วพี่น้องครั้งหนึ่งนะมุรซัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะมุรซัดเป็นซอฮาบะห์เวลานบีฮิจเราะห์แล้วไปมะดีนะห์นบีส่งมุรซัดเนี่ยนะครับพี่น้องมาสอดแนมที่มักกะฮ์ดูว่ามีใครพี่น้องมุสลิมบ้างที่ยังไปไม่ได้มุรซัดมากลางคืนพี่น้องกลางคืนเข้ามาในมักกะฮ์ปรากฏว่าเจอสาวคนรู้ใจในอดีตสมัยญาฮิลิยะห์ถ้าพูดง่ายๆแฟนเก่าแฟนสมัยญาฮิลิยะห์นะอันนั้นพอเจอมุรซัดดีใจมากมุรซัดมาเรียกมาเลยพี่น้องแต่มุรซัดรับอิสลามแล้วเตาบัตตัวแล้วบอกว่าอินนัลลอฮ์ฮารรมะอะลัยนัซซินะแท้จริงอัลลอฮ์ห้ามพวกเรามุสลิมจากการซินาจะต้องปฏิบัติตัวให้คงอยู่รักยังไงคิดถึงยังไงมุรซัดยอมทิ้งเพราะอิสลามเป็นเกาะขวางกั้นให้กับเขาเตาบัตจริงๆเขาเลิกจริงๆเขาปฏิบัติดีจริงๆนี่คือเตาบัตและเปลี่ยนแปลงของซอฮาบะห์วันนี้พี่น้องนะครับผมเตือนตัวผมเองและเตือนพี่น้องอย่าท้อในการกลับตัวถึงแม้เราจะกลับได้วันละแค่1%ก็ตามดีกว่าเราไม่ได้เพิ่มเลยแม้แต่%เดียวเราไม่เคยละหมาดเริ่มเมื่อละ1วักตูอัลฮัมดุลิลละห์พอพรุ่งนี้เริ่มเป็น2วักตูเดือนหน้าเริ่มเป็น3วักตูอีกเดือนหนึ่งเริ่มเป็น4อีกเดือนเริ่มเป็น5อัลฮัมดุลิลละห์แล้วใครที่เตาบัตตัวก่อนส่วนใหญ่จะไฟแรงระวังนิดนะบางทีกลับตัวได้ปั๊บอยากให้เพื่อนกลับเลยปึ้งเดียวมันอย่านะพี่น้องนะตัวยาบางชนิดแต่ละคนรับได้ลิมิตไม่เท่ากันของเราไม่เป็นไรร่างกายแข็งแรงปื้นเดียวสลิงเดียวฟื้นเลยบางคนไม่ได้ต้องค่อยๆฉีดต้องค่อยๆอัดปึ้งเดียวพวกช็อกขับตาตั้งไม่ได้นะครับแต่ละคนดาอีที่ดีนักดะวะที่ฉลาดเขาต้องดูคนไข้ด้วยว่าควรจะป้อนยาตัวไหนนะควรป้อนยาตัวใดนะอินชาอัลลอฮ์หมอที่ดีไม่ใช่หมอเรียนจบสูงนะครับแต่หมอที่รู้จักให้ยาคนไข้เป็นนักดะวะที่ดีต้องรู้จักในการฉีดยาให้คนไข้ฉีดยังไงให้คนไข้อยากมาฉีดกับเราอีกทำไมหมอฟันนะเด็กทุกคนกลัวหมดนะพี่น้องสังเกตไหมฮะ
พอหมอฟันร้องยอมปวดฟันอยู่บ้านทั้งที่ไปนะหายนะเพราะลุกเวลาออกไปปากต่อปากเล่ากันโอ้ยมึงอย่าไปแล้วเจ็บหมอเอาเหล็กทิ่มตรงนี้เหงือกบวมไอ้นั่นปวดฟันอยู่โรงเรียนได้ยินเพื่อนพวกนั้นกลับมาไม่ไปแล้วแต่เจ็บนอนไม่ได้ปากบวมอย่างนี้ไม่ไปหมอฟันพลิกวิธีนะเอาตุ๊กตามาจับอะไรนะเครื่องมือบ้างดูลูกมาแล้วฉีดยาน้องเนี่ยทำไมหมอทำอย่างนั้นนะพี่น้องนะเอาถึงขนาดตอนนี้บางโรงพยาบาลรับบริจาคตุ๊กตานะครับเอาไปพันใส่น้ำเกลืออะไรสักอย่างเพื่อให้เด็กมันรู้สึกเคลิบเคลิ้มเวลาเจาะน้ำเกลือดีกว่าเจาะหัวดูพี่น้องอัลลอฮ์ให้เราเห็นและสอนอะไรเราที่เจาะเข้าไปในน้ำเกลือทั้งนั้นต่างที่สายเวลาประดับกันนั่นเองรุ่นเราไม่ต้องประดับตุ๊กตานะครับนะถ้ารุ่นบางยีเข้าไปต้องขอตุ๊กตานี่ส่งผิดโรงพยาบาลแล้วนะส่งผิดโรงพยาบาลแล้วรุ่นมาเนี่ยหนุ่มขนาดนี้10อะไร5 ขวบตุ๊กตาจะปื้ดเดี๋ยวมดกัดนั่นนู่นนะอะไรนะมิกกี้เมาส์จะกัดแล้วกัดเจ็บไหมลูกนี่คือเขาเรียกฮิกมะห์เวลาเทคนิคอีกมะเตาบัตตัวอย่ารีบที่จะให้คนข้างเราเปลี่ยนทันทีเหมือนเราเพราะอัลลอฮ์ยังไม่รีบกับเราเลยนะครับพี่น้องอัลลอฮ์ยังให้โอกาสเราจงให้โอกาสเพื่อนมนุษย์เช่นกันนบีไม่เคยขับไล่คนนะครับพี่น้องดูหะดีษใช่ไหมประวัติท่านรอซูลประวัติซอฮาบะห์คนบางคนมาพี่น้องขอโทษนะแค่เรียกนบีด้วยคำเรียกมุฮัมมัดอย่างเดียวนี่ถ้าภาษาง่ายๆอัคลากเลวมากๆแล้วมุฮัมมัดไปนะห้ามและอัลลอฮ์ห้ามด้วยเรียกต้องเรียกรอซูลุลลอฮ์นบียุลลอฮ์ตำแหน่งท่านอาหรับีเรียกนบีกี่ครั้งมุฮัมมัดอยู่ไหนถ้าพูดภาษาบ้านนอกไหนมุฮัมมัดรุนแรงพี่น้องบางทีมาไม่มีมารยาทนบีไม่โกรธเพราะรู้ว่านี้เป็นยังไงสุดท้ายนบีค่อยๆเตือนอบรมอัคลากไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะดีเองอย่ารีบเข้าใจว่าอย่ารีบนะแต่สำคัญที่สุดทุกคนต้องมีเนียดในการพัฒนาตัวเองทุกคนอินชาอัลลอฮ์นะวันนี้นี่จริงๆไม่มีคิวแล้วนะวันนี้นะอย่ารู้นะบางรอบผมบอกจริงๆเย็นนี้มันจบตั้งแต่อานาติกแล้วนะแต่บางรอบผมใจอ่อนเป็นคนแพ้คนอ้อนอย่าอ้อนแกเยอะนะแกแพ้ทางเจอลูกอ้อนเข้าไปนะบางเรียบร้อยเลยนะแล้วคนอ้อนมันไม่ใช่คนธรรมดานะมันเป็นแขก VIP ด้วยนะบอกวัยรุ่นที่มันเคยเลวร้ายและมันเตาบัตอยากฟังศาสนาจัดไปเลยบางไม่ต้องถามผมก่อนนะจานเอาไหมเขามีไม่ต้องแกนล็อกให้เลยแสดงว่ารู้แล้วผมถ้าใส่ยังไงผมก็ต้องบายันใช่ไหมเพราะเราต้องรับใช้พวกท่านนะวัยรุ่นเตาบัตตัวคือแขกสำคัญที่สุดในชีวิตเรานะผมบอกว่าสังคมเราอะนะเราให้เวลากับคนดีมาเยอะนะเราเอาใจใส่กับคนใส่โต๊ะเราเอาใจใส่กับคนมีขาวยาวใจใส่กับคนใส่เปียลองมองไปยังคนใส่ยีนขาดเดฟบ้างลองมองไปยังเด็กใส่เดฟขาดบ้างลองมองไปยังวัยรุ่นที่มันใส่รัดรูปกระโปรงสั้นอะไรอย่างนี้บ้างดึงเหล่านั้นมาบ้างเพราะคนเหล่านั้นเขาไม่มีกำลังใจจะเดินเข้ามาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมเขารู้สึกพวกเรา100%เขามันเป็นขยะสังคมขอโทษนะครับคำเดียวผมไปคุตบะที่TOTวันศุกร์ล่าสุดที่ผ่านมานะเวลาเราคุตบะเราไม่คิดอะไรเยอะนะเราก็พูดตามฟีลลิ่งอะไรของเราไปนะพี่น้องปั๊บตามที่อัลลอฮ์ใจพูดเวลาคุตบะเสร็จมีบางทำงานอยู่สำนักอัยการคนหนึ่งเดินเข้ามาผมสลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลามผมแล้วคนถ้าไปละหมาดTOTนี่จะเจอสไตล์นี้เยอะนะมาแบบทางการทั้งนั้นเลยนะครับกับผมทำงานอยู่สำนักอัยการนะครับอาจารย์ผมเจออาจารย์2 ครั้งแล้วครับทางผมสำนักอัยการเราก็คิดนะอัลฮัมดุลิลละห์นะผมมาฟังวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์รู้สึกว่าวันศุกร์ผมมาฟังมีคุณค่าดีกว่าผมไปฟัง
แล้วเขาสาดกันไปมาบนมิมบัตนะพอบอกอย่างนั้นผมชอบคำเดียวเอานึกในใจนะบางฟังผมตั้งนานชอบคำเดียวบอกยังไงอะบางอาจารย์พูดบอกว่าผมก็อ่อนแอจำได้ไหมจำไม่ได้สิพวกท่านไม่อยู่นะผมบอกบางครั้งเราอ่อนแอในอีมานผมบอกว่าผมก็อ่อนแอคำว่าผมก็อ่อนแอเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าอาจารย์ก็เป็นคนเหมือนเขาไม่ใช่เขาคนเดียวที่ผิดพลาดอาจารย์ก็ผิดเหมือนกันนี่ว่าแสดงว่าเราเข้าถึงกันเป็นคนเหมือนกันบอกใช่อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็พูดไม่ได้ตั้งใจนะอัลลอฮ์ให้พูดไปอย่างนั้นผมพูดงั้นพอพูดปั๊บมันเลยได้ข้อคิดมาบอกว่าวัยรุ่นวันนี้เด็กเร็วๆที่ไม่กล้าเข้าในทำงานศาสนาเพราะบางครั้งเราไม่ได้ดูพวกเขาไงครับเรารู้สึกว่าพวกนี้มันจะทำอะไรได้ว่าพวกนี้เดินยังไม่ตรงเลยน่าเดินสเปซสปะจริงๆนะพี่น้องผมยังยืนยันตลอดว่าถ้าเปลี่ยนเด็กเกเรได้เอาง่ายๆนะบางนะเวลาจัดงานสุราไม่ต้องงานหรอกเอาบรรยายล้วนๆเด็กวัยรุ่นเรียบร้อยมาฟังกี่คนนะและในมุกเกมสวนภูเราอีกกี่ร้อยคนที่ไม่ได้มาเอาเยาวชนนะและนับเปอร์เซ็นต์กันเด็กละหมาดครบกับเด็กละหมาดไม่ครบอันไหนเยอะกว่ากันนะอันไหนเยอะกว่ากันคนวีริตกับลูกตัสบีห์แบบนี้กับคนปั่นไฟเช็คแบบนี้อันไหนเยอะกว่ากันนับอย่าโกหกเลยไม่ต้องอะไรพอเพอวิจัยนับกับสายตาเราแหละอิหม่ามผมอยู่ด้วยจริงไหมครับอิหม่ามไม่ใช่เฉพาะสวนภูในมาทุกที่ที่ผมไปภาคใต้ภาคเหนืออีสานไปมาแต่ละอิหม่ามบางทีอิหม่ามเราคุยกันอิหม่ามจริงๆด้วยบอกจริงอาจารย์อิหม่ามไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่เป็นไรอิหม่ามเราช่วยกันไปเรื่อยๆหน้าที่เราคือทำมันจะเอาไม่เอาน้ำมันก็อัลลอฮ์แล้วอัลฮัมดุลิลละห์บอกทำพยายามเพราะเยอะมากวัยรุ่นที่เก็บถ้าคนเหล่านี้เตาบัดได้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องเบาใจไปเยอะในสังคมแล้วทำยังไงอะครับจงรณรงค์นะพี่น้องเอาพวกเขามาทำงานกับเราให้ได้ทำยังไงอะครับพี่น้องนั่นต้องมุชาวะเราะห์ประชุมต่อไปมันไม่ได้คิดได้ในวินาทีนี้แต่ผมบอกอย่างเดียวว่าวัยรุ่นบ้ายอเข้าใจบ้ายอไหมฮะวัยรุ่นพลังเยอะใช้มันได้ถูกสิพี่น้องมันทำตายเลยผมเสนอไปที่หนึ่งที่ใต้นะบอกอิหม่ามครับกรรมการเรา15 ท่านเนี่ยนะอิหม่ามนะบอกว่าแชร์ลงสักตำแหน่งนะเราเอาเยาวชนขึ้นสักตำแหน่งเยาวชนจะทำได้นะอาจารย์อย่าถามว่าผมจะทำได้นะอุซามะห์บินเซดอายุ20 ปีแค่นั้นเองแม่ทัพใหญ่ของโลกอิสลามอิหม่ามเอาขึ้นมาเยาวชนคนนี้นะแล้วบอกมันไปเลยว่าเรื่องในมุกเกมเรานะเด็กเยาวชนมึงไปจัดการซะมีอะไรปรึกษาอิหม่ามก่อนอัลลอฮ์เด็กเกิดมาในชีวิตไม่มีใครให้ความสำคัญกับมันเดินไปไหนมาไหนไม่มีคนทักพอตอนเนี้ยฝ่ายเราเขียนไปอย่างนั้นแหละพี่น้องทำนุบำรุงเคหะพันอะไรก็พูดไปนะมันไม่รู้เรื่องหรอกพอปั๊บอัลลอฮ์ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญในชีวิตคราวนี้เราเดินทั่วมุกเกมนะเดี๋ยวหน้าที่มันไม่ต้องอะไรเยอะเลยไปดูวัยรุ่นอยู่ตรงไหนพยายามชวนมันมามัสยิดทำกิจกรรมดึงวัยรุ่นมาได้พลังมันเราต้องใช้พี่น้องเพราะเราเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า Honda Super Cup แล้วรู้จักซุปเปอร์คัพไหมฮะรีโนเวทกี่ครั้งก็ยังซุปเปอร์คัพเหมือนเดิมมันสู้บิ๊กไบค์ไม่ได้นะมันสู้บิ๊กไบค์ไม่ได้แล้วนะรุ่นซุปเปอร์คัพนี่ไปน้องขับเท่ๆพอได้แต่จะไปไล่กวดคนอัลลอฮ์ถ้าทางหลวงฉลามบกใช้ซุปเปอร์คัพแล้วก็บังผมว่าเราไม่จ่ายค่าทางด่วนกันบานแล้วพี่น้องไล่ไม่ทันไม่ได้ทางหลวงบางพื้นที่ใช้ฮาร์เลย์เลยพี่น้องไล่ทันต่อให้มันเหยียบรถเก๋งมันก็ไล่ทันเหมือนกันรถยังมีดีกรีความแรงใช่ไหมบังนักดาอีดาว่าชัยตันที่ผมบรรยายอาติกมาเช้ามันยังมีกองหนุน
ไอ้นี่มาต้องส่งแบบนี้ไปเว้ยไอ้นี่ต้องส่งแบบนี้ไปของเราจะแบบไหนแล้วก็กูส่งแบบนี้อย่างเดียวเลยไปเลยพี่น้องไม่วางแผนอะไรเลยจะไปด่าว่าวัยรุ่นส่งอะไรไปอัลลอฮ์นึกว่าอบรมกรรมการสุราตกใจเลยพี่น้องวัยรุ่นมันอยู่รวมกันเราไปเป็นวิชาการตกใจอีกทำยังไงมันต้องส่งวัยรุ่นไปจะจับโจรอย่าแต่งเครื่องแบบนะครับเข้าใจไหมตำรวจจับโจรอย่าแต่งเครื่องแบบจะดึงวัยรุ่นเข้าอย่าทำวิชาการเกินไปพังอย่างเดียวนะต้องร่วมมือต้องมุชาวะเราะห์นะครับในมัสยิดนะเด็กเคารพผู้ใหญ่นะสับบุรุษเคารพอิหม่ามเคารพกรรมการอยู่ด้วยกันรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันอินชาอัลลอฮ์กำปงนั้นเจริญถ้ามึงก็พวกมึงมีกูก็มีพักพวกพี่น้องทำไปครับมัสยิด80 ชั้นมันก็ไม่ได้อะไรเลยขอโทษนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะใจไม่เป็นหนึ่งเดียวไม่อย่างนั้นนะเวลาละหมาดมี8 ชั้น8อิหม่ามไปน้องซูรี8และ8คนเอาไหมครับพังเลยร่วมคิดแล้วดึงคนกลับมาสู่อัลลอฮ์ให้ได้อินชาอัลลอฮ์นะฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยารูนผมมาด้วยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายที่ฝากเอาไว้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่นะครับพี่น้องเลยบอกเอาไว้ว่ามันถึงเวลาแล้วพี่น้องเราต้องปฏิรูปการทำงานดาวะในเมืองไทยเราฟันกันมาหลายแผลแล้วพี่น้องนะเราฟันกันเละเทะหมดแล้วพี่น้องฟันกันและจะมารักษาตอนนี้ยากยากสมานฉันท์นะเราพี่น้องขอโทษนะไอ้มึงเพิ่งด่ากูไปเองเมื่อปีที่แล้วปีนี้สมานฉันท์ฟังขึ้นแล้วครับมันเลยนักดาอียุคใหม่แล้วคนรุ่นใหม่ประชาชนต้องช่วยกันรักษาแผลนี้อาจจะตกสะเก็ดมันไม่หายไปในปีเดียวแต่เราต้องร่วมทำและอย่าสร้างแผลใหม่ขึ้นมาอีกเข้าใจนะครับอินชาอัลลอฮ์เวลาทำงานศาสนา2 อย่างที่เราต้องการ1เวลาคนฟังให้เขามีจิตที่จะกลับตัวให้เขามีความรู้สึกอยากจะตอบัต2ให้เขามีความรู้สึกอยากจะทำงานศาสนาพอแล้วพี่น้องไม่ต้องเยอะเข้าใจไหมครับฟังแล้วอยากจะตอบัตตัวไว้อยากจะทำความดีฟังแล้วอยากจะไปชวนคนอื่นทำดีอัลฮัมดุลิลละห์นะฝากไว้นะครับไม่ใช่จริงฟังแล้วอัลลอฮ์เหมือนกับดีเบตสภาเลยพี่น้องไม่เอานะพี่น้องวันอิยาซุบิลละห์นะครับขอรับปกป้องและคุ้มครองอุมมะห์ตลอดไปอินชาอัลลอฮ์